สดีครับอยู่กับช่องเดอะดัมทักนะครับนี่ก็มาอยู่กับเจ้าเดี่ยวพายุทรนงครับปลาเกี่ยวกว้าง3 เมตรอุ้ม2 ตัน2 ตัน 5ครับเครื่องจิว 8C ครับใหญ่จริงครับเสียงโบยหวานเดียวเป็นทุ่งนาแถวห้วยขยุงครับแถวนี้มันจะเป็นนาแปลงใหญ่ครับเกี่ยวงานหนึ่งก็ประมาณ 3-4 ไร่ครับต่องานเยอะครับเกี่ยวเจ้านี้ประมาณ10 กว่าไร่นี่นะครับหน้าเกี่ยวมันกว้างครับแป๊บเดียวเสร็จแล้วก็เหลืออยู่อีกฝั่งหนึ่งครับเสียงเทอร์โบนี่หวานจริงๆครับรุ่นนี้เอามาใช้งานประมาณ13 ปี14 ปีได้ครับรถคันนี้เจอนานแล้วครับก็จะไปเกี่ยวอีกงานหนึ่งครับงานนั้นประมาณ7 ไร่ครับงานนี้ประมาณ4 ไร่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเดอะดัมชักด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ